ำเนินคดีตามแรงของซ้ำเรานะคะซึ่งเอาเข้าจริงคือต้องบอกว่าคดีมาตรา112หรือว่ากฎหมายหมิ่นประมาทกษัตริย์เนี่ยที่กำลังจะมีคำพิพากษาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ27 พฤษภาคมเนี่ยไม่ใช่คดีแรกสำหรับเด็กที่ถูกคำพิพากษานะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีคดีอย่างมาตรา116หรือว่ากฎหมายยุยงปลุกปั่นนั่นเองซึ่งโทษจำคุกก็สูงเช่นเดียวกันถึง7 ปีนะคะงวดเข้ามาทุกทีแล้วสำหรับคดี112ของลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็วสสปทุมธานีพรรคก้าวไกลที่ศาลนัดฟังคำพิพากษาในวันจันทร์ที่27 พฤษภาคมนี้ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเคลื่อนไหวในกิจกรรม Stand Together Episode 7ในเดือนพฤษภาคมก่อนพิพากษา112โดยลูกเกดบอกว่าช่วงยุคคสช.ตนเองก็โดนดำเนินคดีหลายคดีมีการจัดกิจกรรมกลุ่ม14นักศึกษาเช่นกิจกรรมดูนาฬิกาที่หอศิลป์กทม.แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าเป็นการดูเวลาที่สูญเสียไปในวันนั้นตนเองถูกสลายการชุมนุมทำให้ตนได้รับบาดเจ็บและถูกดำเนินคดีมาตรา116ต้องไปขึ้นศาลทหารเมื่อขึ้นศาลทหารมันก็ไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชนผู้พิพากษาก็เป็นทหารเราจะเห็นว่าช่วงปี57คดีมาตรา112เพิ่มสูงขึ้นและเกือบ 100% ไม่ได้ประกันตัวตนเองต้องขอชื่นชมและขอบคุณศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนที่ดำเนินการมาต่อเนื่องตลอด10 ปีต่อสู้เรื่องสิทธิของผู้ต้องขังและแม้คดีจะถูกถ่ายโอนมายังศาลพลเรือนแล้วก็ตามแต่กระบวนการนิติสงครามอย่างเข้มข้นภายหลังการเลือกตั้งปี62ตนเองถูกดำเนินคดี28คดีซึ่งหลายคดีมีคำพิพากษายกฟ้องสิ้นสุดไปบ้างแล้วและที่ยังเหลืออยู่ในชั้นกระบวนการอีก10คดีซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นคือผลกระทบกับครอบครัวพ่อตัวเองเป็นทหารและญาติฝั่งคุณพ่อเป็นนายพลและนายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายคนที่ถูกกดดันและครอบครัวถูกแทรกแซงจากผู้บังคับบัญชาประเด็นต่อมาภายหลังจากที่ถูกขึ้นแบล็คลิสต์ของรัฐบาลคสช.คือการคุกคามและถูกเยี่ยมที่บ้านเป็นประจำเช่นมีเจ้าหน้าที่นำรถตู้สีดำฟิล์มทึบมาเฝ้าหน้าบ้านมีอยู่วันหนึ่งคุณแม่โมโหมากจึงเดินเข้าไปถามทำให้รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งเมื่อตนเข้าเรือนจำที่ทัณฑสถานหญิงกลางก็ได้รับประสบการณ์ที่แย่เพราะมันมีความเหลื่อมล้ำมากๆเมื่อถูกดำเนินคดีทางการเมืองสิ่งแรกที่สังคมตั้งกำแพงใส่พวกเราคือการประกอบอาชีพซึ่งได้รับผลกระทบไปหมดภายหลังจากการที่ประกาศลงสมัครสสจากนั้นคดีก็เด้งกลับมาอย่างรวดเร็วและนัดฟ้องทันทีทำให้ต้องถูกติดกำไร EM ขณะหาเสียงตนใช้เวลานานมากในการพิสูจน์ตัวเองว่าสิ่งที่อยู่ตรงข้อเท้ามันได้มาเพราะอะไรตนไม่ใช่คนที่เป็นอาชญากรหรือก่อคดีร้ายแรงแต่ประการใดแต่มันคือสิ่งที่ส่งเสริมความคิดเห็นในสิ่งที่เราเชื่อและอยากเห็นว่าอยากให้สังคมไทยเป็นแบบไหนถามว่าถ้าศาลตัดสินว่าตัวเองผิดมาตรา112จะกลัวไหมบอกเลยว่าไม่กลัวและไม่ได้กังวลขนาดนั้นเพราะตัดสินใจแล้วตั้งแต่ตอนเคลื่อนไหวเรื่องการปฏิรูปสถาบันก็ทำใจไว้แล้วว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรโดยมีนัดฟังคำพิพากษาวันที่27 พฤษภาคมนี้ที่ศาลธัญบุรีเวลา 9 นาฬิกาตนเองได้มีการคุยกับพรรคและทนายความส่วนตัวไม่ได้เตรียมอะไรเป็นพิเศษเมื่อเป็นผู้แทนราษฎรถูกพิพากษาว่าติดคุกหากศาลชั้นต้นโยนให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาประกันตัวตนก็จะหลุดสสทันทีซึ่งประเด็นนี้ตนกังวลเพราะว่ามันไม่ควรจะหลุดจากสสได้ง่ายดายขนาดนี้ทั้งนี้ตนมั่นใจว่าพรรคก้าวไกลจะไม่ทิ้งพื้นที่อย่างแน่นอนในวันที่ตัดสินใจลุกขึ้นปราศรัยผลลัพธ์ที่ตัวเองหวังคือสังคมที่เป็นประชาธิปไตยและพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงเรื่องราวมันไม่ได้สูญเปล่าและในวันนี้สังคมไทยตื่นตัวทางการเมืองมากน้อยแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมรสเท่าเทียมหรือพรบป้องกันการอุ้มหายหากย้อนเวลากลับไปได้ก็จะขอบคุณตัวเองที่สู้มาตั้งแต่ปี57จนถึงทุกวันนี้จะคุ้นเคยดีค่ะกับการถูกดำเนินคดีตามแรงของซ้ำเรานะคะซึ่งเอาเข้าจริงคือต้องบอกว่าคดีมาตรา112หรือว่ากฎหมายหมิ่นประมาทกษัตริย์เนี่ยที่กำลังจะมีคำพิพากษาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ27 พฤษภาคมเนี่ยไม่ใช่คดีแรกสำหรับเด็กที่ถูกคำพิพากษานะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีคดีอย่างมาตรา116หรือว่ากฎหมายยุยงปลุกปั่นนั่นเองซึ่งโทษจำคุกก็สูงเช่นเดียวกันถึง7 ปีนะคะก็มีคำพิพากษามาก่อนแล้วนะคะหรือว่าพรบชุมนุมสาธารณะหรือว่าพรบหยุดฉุกเฉินนั่นเองช่วงที่เราทำม็อบกันอย่างพีคๆอย่างบ้านห่างกัน112ช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่ามีปัญหาในกระบวนการยุติธรรมหลายประการแล้วต้องยอมรับประการต่อว่าการดำเนินคดีมาตรา112เนี่ยไม่เป็นผลดีกับใครเลยไม่เป็นผลดีกับตัวพระมหากษัตริย์เองไม่มีผลดีต่อกระบวนการยุติธรรมและสังคมไทยและประชาชนที่ถูกดำเนินคดีด้วยซ้ำทุกท่านทราบใช่ไหมคะว่า
แล้วที่เราพูดถึงคดี112เนี่ยเรามีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราลืมพวกเขาไม่ได้ก็คือเยาวชนที่อายุต่ำกว่า18 ปีแล้วตัวเลขของเยาวชนที่โดน112เนี่ยในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยคือ20 คนนะคะประมาณ20 คนเราจะยังไงกับพวกเขาอ่ะหรือเราอยากจะเห็นเด็กเยาวชนของเราเนี่ยถูกดำเนินคดีด้วยข้อหาร้ายแรงขนาดนี้หรือถูกคุมขังถูกควบคุมตัวเพียงเพราะการแสดงความคิดเห็นเหล่านี้เหรอคะที่คิดว่ามันเป็นโจทย์ที่เราต้องกลับมาคุยกันเรื่องเหล่านี้อย่างจริงจังมันไม่ควรจะมีโทษที่มันร้ายแรงขนาดนี้ค่ะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ